สวัสดีครับเหล่าจอมยุทธทุกท่านพบกับผมโพสจากช่องโพสเซชันกันอีกเช่นเคยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวและไกด์นำทาง Quest Her Legacy โดย Quest นี้จะสามารถเข้าถึงได้หลังจากเล่น Quest ในเรื่อง Chapter ที่1 Heaven Have No Fear จบแล้วเท่านั้นนะครับเพราะงั้นใครยังไม่ได้เล่นไปเล่นให้จบก่อนแล้วค่อยกลับมาดูอีกครั้งได้นะครับจะได้ไม่โดนสปอยเตือนแล้วนะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วหรือใครไม่ซีเรียสเรื่องสปอยเชิญรับชมได้เลยครับสำหรับ Quest Her Legacy มรดกที่เธอทิ้งไว้จะเป็นเควสประเภท Encounter ที่เราต้องไปในสถานที่บางแห่งหรือทำเหตุการณ์บางอย่างเควสถึงจะขึ้นมาให้ทำนะครับในกรณีนี้เราจะเริ่มเควสได้โดยการไปที่ลานต้มสุราบริเวณ Haven Spear จากหินวาร์ป Brewery Backyard หลังจากวาร์ปมาให้เราหันหลังแล้ววิ่งเข้าไปในลานจนพบว่าตัวเราเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่เควสจากนั้นให้เรามองเข้าไปด้านในสุดทางซ้ายบริเวณชั้นเก็บสุราให้เราเดินเข้าไปจนพบกับม้วนกระดาษวางอยู่ที่ชั้น เมื่อเปิดออกมาอ่านจะเห็นเป็นแผนที่สมบัติที่มีจุดสีแดงกำหนดตำแหน่งไว้ โดยมีข้อความเขียนไว้ว่าสมบัติของวีรสตรีรูบีนเมื่อถูกนำทางโดยโชคชะตาผู้เสาะหาจะค้นพบเมื่อเรานำภาพนี้มาเทียบกับแผนที่ในเกมเราจะพบว่าบริเวณดังกล่าวอยู่แถวเทือกเขาระหว่าง Blissful Retreat และ Haven Pier การเดินทางในจุดต่างๆภายในคลิปนี้เพื่อให้ชัดเจนและไม่หลงทางผมจะนำจากวาร์ปที่ผมคิดว่าใกล้ที่สุดเหมือนเดิมนะครับ แต่ใครจะเดินทางโดยวาร์ปอื่นหรือจะเริ่มวิ่งจากตำแหน่งอื่นทำได้ตามอิสระเลยนะครับขอแค่ถึงก็พอโอเคหลังจากรู้พื้นที่แล้วให้เราวาร์ปไปที่หินวาร์ป Emperor Shrine Temple แล้วให้วิ่งเข้าพื้นหญ้าและตรงไปตามคลิปเลยนะครับจนไปเจอกับป่าไผ่และบ่อน้ำที่มีคุณลุงตกปลาอยู่ให้เราเข้าไปคุยกับลุงเพื่อที่จะถามลุงว่าพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับแผนที่นี้ไหมลุงจะช่วยยืนยันกับเราว่ามาถูกที่แล้วและยังบอกเราอีกด้วยว่าลุงแกรู้จักคนที่เขียนแผนที่นี้ โดยแกเล่าว่าคนที่เขียนแผนที่นี้เป็นเด็กสาวตัวน้อยที่เรียกตัวเองว่าจอมยุทธผู้ท่องยุทธภพอีกทั้งเด็กสาวคนนั้นยังได้ฝากของบางอย่างไว้ที่เขาอีกด้วยพร้อมกับบอกลุงไว้ว่าสักวันหนึ่งจะมีเพื่อนของเธอมารับของสิ่งนี้ไปโดยทางลุงแกเนี่ยจะให้เราตกปลาแข่งกับแกถ้าชนะแกได้แกจะเอาของให้เมื่อเราชนะแกแล้วแกจะให้ของเรามา2 ชิ้นหนึ่งคือจดหมายของวีรสตรีสีแดงและลายแทงขุมทรัพย์แผ่นที่2 โดยให้เราเปิดจดหมายอ่านก่อนภายในจดหมายจะเขียนไว้ว่าถึงใครบางคนถ้าหากเจ้ากำลังอ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าเจ้าได้รับจดหมายดังที่ข้าหวังไว้ข้ามีบางอย่างที่สำคัญอยากจะบอกกับเจ้าข้าใช้เวลาหลายปีท่องยุทธภพปราบศัตรูมากมายเพื่อส่อหาซึ่งความยุติธรรมจนวันหนึ่งข้าได้ผ่านพบเจอกับสมบัติวิชายุทธที่น่าทึ่งอย่าได้ดูถูกมันเชียวหากไปตกอยู่ในมือที่คู่ควร เขาคนนั้นก็ไม่อาจมีใครเทียบเคียง แต่หากตกไปอยู่ในน้ำมือที่ผิด ผลที่ตามมาจะต้องเลวร้ายเป็นแน่แท้ เพราะอย่างนั้นข้าจึงต้องฝากมันไว้กับใครสักคนที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์ และข้าเชื่อว่าเขาคนนั้นคือเจ้า ถึงอย่างนั้นข้าก็คิดว่าเจ้ายังไม่พร้อมที่จะถือครองพลังนี้ข้าจึงได้ตั้งบททดสอบไว้ให้เจ้า ส่วนเจ้าจะผ่านมันไปได้ไหม คงต้องตามแต่โชคชะตา ลงชื่อวีรสตรีสีแดงผู้ว่องไวและเที่ยงธรรมหลังจากอ่านจดหมายจบให้เรามาดูที่แผนที่จะพบว่าจุดดังกล่าวจะอยู่บริเวณศาลเจ้าในพลในช่วงแรกของเกมนั่นเองให้เราไปที่หินวาร์ป General Shrine แล้วเดินตามทางเข้าไปในศาลเจ้าเมื่อเข้ามาแล้วบริเวณบ้านด้านขวาจะมีคนกวาดพื้นอยู่เมื่อเดินไปใกล้ๆแมปจะแสดงให้เห็นว่าเบาะแสถัดไปอยู่บริเวณนี้ถ้าหากใครไม่เจอคนกวาดพื้นให้เปิดจดหมายมาอ่านก่อนนะครับโดยมันจะอยู่ในส่วนของเควสที่อยู่ในกระเป๋าเรา ในบริเวณนั้นจะมีกองไหที่วางซ้อนกันอยู่แบบเดียวกับไอ้พวกกองหินกองไหที่พวกแมลงกบหนูซ่อนอยู่นั่นแหละครับให้เราไปตีแล้วจะพบกับแผนที่อันถัดไปเมื่อได้รับมาแล้วให้เราคุยสอบถามกับชาวบ้านที่กวาดพื้นอยู่เขาจะเล่าให้เราฟังว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าวีรสตรีนำเอาแผนที่ดังกล่าวไปซ่อนไว้ใต้กองไหเหล่านั้นโดยน้องยกไหทีละใบด้วยตัวคนเดียวทั้งที่ไหเหล่านั้นใหญ่กว่าหัวน้องซะอีก และแม้เขาจะอาสาช่วยน้องก็บอกว่าน้องต้องทำมันด้วยตัวเองเท่านั้นเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญมากถึงจะใช้เวลาอยู่นานน้องก็ทำมันจนสำเร็จส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยเจอน้องอีกเลยและแอบคิดว่าถ้ามันสำคัญขนาดนั้นทำไมน้องไม่กลับมาดูบ้างเลยล่ะจากจุดนี้นะครับตัวละครเราก็จะเริ่มเดาได้แล้วว่าตัวตนของวีรสตรีสีแดงเนี่ยคือใครส่วนผู้เล่นอย่างเราก็น่าจะรู้ตั้งแต่แผนที่แรกแล้วครับ
เมื่อคุยจบให้เราเปิดแผนที่ดูจะพบว่าที่ต่อไปอยู่บริเวณสันเขาคินไฟเหมือนเช่นเคยให้เราไปที่หินวาร์ป Emperor Shrine Temple จากนั้นวิ่งขึ้นไปบนเนินเขาทางด้านซ้ายของวัดในบริเวณนี้เองจะมีต้นไม้ที่ยื่นเข้าไปบนหลังคาวัดและมีลุงกำลังตัดไม้อยู่หญ้าอาจจะสูงหน่อยจนบังพี่แกนะดูดีๆนะครับเมื่อเราเข้าไปสอบถามถึงวีรสตรีสีแดงและสมบัติที่เราตามหาลุงก็จะบอกกับเราว่าวีรสตรีสีแดงน่ะเขาไม่รู้จักหรอกแต่ถ้าเป็นวีรสตรีปีนต้นไม้แล้วก็เขาเคยเห็นนะเขาเห็นนางปีนต้นไม้อย่างทุลักทุเลจนเกือบจะตกลงมาหลังจากปีนขึ้นได้แล้วนางก็กระโดดจากต้นไม้ไปที่หลังคาด้านหลังนั้นเขาก็ตะโกนไปเตือนนางนะว่าให้ระวังแต่นางก็ตะโกนกลับมาว่าไม่เป็นไรข้าเป็นวีรสตรีข้าไปถึงวีรสตรีนะและบอกเขาอีกว่าแถวเนี้ยมันอันตรายคนธรรมดาอย่างเขาอะควรหนีออกไปเมื่อฟังจบตัวเราก็สงสัยว่าทำไมต้องเอาแผนที่ไปวางไว้บนที่แบบนี้ลุงจึงบอกว่าตัวนางบอกไว้ว่าที่เนี่ยมีความทรงจำที่สำคัญนางกับเพื่อนเคยช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่จากอันตรายซึ่งวัดนี้เองก็คือวัดที่เราเคยสู้กับคนเลี้ยงม้าและหลังคาบ้านหลังนี้เองก็คือบ้านที่น้องกับคุณลุงกวางหัวหน้าคณะพ่อคาเล่เคยถูกจับไว้เมื่อเราคุยกับลุงแกเสร็จให้เราไปเก็บแผนที่ต่อบนหลังคาเมื่อเปิดออกดูเราจะทราบว่าแผนที่สมบัติชิ้นต่อไปเนี่ยอยู่บนตัวนกบริเวณแบมบูเอโบดตรงที่เกมสอนยิงธนูนั่นแหละครับเมื่อทราบแล้วให้เราว้าไปที่หินนอตเช่นแบมบูโกรฟแล้วหันหลังวิ่งขึ้นเขาไปก็จะเจอกับนายพรานให้เราเข้าไปสอบถามเขาเช่นเคยเขาจะเลิกลักและสารภาพออกมาว่าเขาเห็นเธอเนี่ยผูกจดหมายไว้กับนกแล้วเกิดสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะจดหมายนั้นคืออะไรกันนะก็เลยยิงนกนั้นทิ้งซะอย่างนั้นแล้วก็หยิบจดหมายมาอ่านดูว่าเขียนว่าอะไรแต่เขาก็อ้างว่าเขาตั้งใจจะคืนให้เธอนะแต่เธอไม่เคยกลับมาที่นี่เลยเขาก็เลยคืนไม่ได้และถึงเขาอ่านข้อความไปแล้วน่ะก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีเราจึงขออ่านจดหมายนั้นแต่นายพรานก็อ้างอีกว่าเขาเก็บจดหมายเนี้ยไว้อย่างดีตลอดเลยถ้าไม่ใช่เพราะเขาเนี่ยจดหมายเนี้ยอาจจะหายไปแล้วก็ได้เขาจึงขอค่าตอบแทนจากเราเหลือจะเชื่อโดยการให้เรายิงนกให้เขาหน่อยนำมาสู่การแข่งขันยิงนกอีกครั้งเมื่อแข่งยิงนกสำเร็จเราจะได้รับจดหมายที่เขียนว่าเจอกันที่กระท่อมแบมบูโกรฟนะหรือก็คือกระท่อมลุงเจียงที่เราโตมาและเป็นฉากแรกของเกมนั่นเองพอรู้ที่แล้วให้เราไปที่หินวาร์ปแบมบูริทีสสถานที่สุดท้ายของเควสนี้ได้เลยเมื่อมาถึงแล้วไม่ต้องเสียเวลาหาของในบ้านแบบผมนะให้เราเดินอ้อมไปหลังบ้านและบริเวณแถวๆประตูหลังบ้านเนี่ยเราก็จะพบกับจดหมายฉบับสุดท้ายของเควสนี้ครับเมื่อเก็บขึ้นมาให้เราอ่านจะมีข้อความดังนี้พี่เจอมันแล้วข้าว่าแล้วว่าพี่ต้องเจอมันพี่ใหญ่ก็นี่คือของขวัญวันเกิดปีนี้ของพี่ประหลาดใจไหมล่ะข้าว่าพี่ต้องประหลาดใจแน่เลยข้าพยายามมากเลยนะที่จะถักมันขึ้นมาพร้อมกับวางเบาะแสต่างๆในที่ที่เราเคยผจญภัยไปด้วยกันทั้งหมดเนี้ยก็เพื่อสร้างการผจญภัยเล็กๆในวันเกิดของพี่ฮิฮิพี่คงไม่ได้เชื่อเรื่องสมบัติวิชายุทธสุดยิ่งใหญ่ของวีรสตรีสีแดงหรอกใช่ไหมพวกเราสัญญากันว่าพวกเราจะเป็นจอมยุทธคู่แฝดและจอมยุทธทุกคนในเรื่องเล่าก็ต้องมีฉายาเท่ๆเสมอเพราะฉะนั้นฉายาของข้าคือวีรสตรีชื่อเนี้ยสุดยอดที่สุดแล้วไม่มีชื่ออื่นเทียบได้แล้วเพราะว่าข้าเป็นคนที่เท่ที่สุดยังไงล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ก็ต้องมีบ้างเหมือนกันนะเราไปท่องยุทธภพด้วยกันโดยไม่มีวันไม่ได้หรอกนะแล้วถ้าพี่คิดไม่ออกอย่ากังวลไปข้าคิดฉายาที่เหมาะสมกับพี่แบบสุดๆไว้แล้วให้แล้วไว้ข้าจะมาบอกพี่ในงานเลี้ยงตอนที่เราดูดอกไม้ไฟกันนะลงชื่อคู่หูแห่งความยุติธรรมของพี่รูบี้หรือรู้จักกันในนามวีรสตรีสีแดงหลังจากนั้นเควสจะให้เราไปนั่งสมาธิในบ้านและปรากฏข้อความบรรยายห่วงความคิดความรู้สึกในตัวเรารูบี้จากไปแล้วชื่อที่เธอตั้งให้ความลับนั้นที่เธอจะแบ่งปันกับคุณได้หายไปตลอดกาลไม่ว่าเราจะท่องไปในยุทธภพไกลแสนไกลแค่ไหนมันจะไม่มีเด็กผู้หญิงนามรูบี้อีกต่อไปแล้วขณะที่เรานั่งอยู่ในกระท่อมอย่างโดดเดี่ยวความโศกเศร้ามันหนักอึ้งอยู่ในใจของเราจิตใจได้ตกอยู่ในความขุ่นมัวและไหลไปตามกระแสเวลาที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้าแต่ทันใดนั้นเองเรากลับได้ยินเสียงที่คุ้นเคยพี่เสียงของเด็กสาวที่คุ้นเคยได้ดังขึ้นเธอมาปลุกเราให้ตื่นเหมือนวันวานที่ยังไม่มีเรื่องเลวร้ายเราสามารถเดินไปหาเธอเพื่อพูดคุยแต่แม้ใจเราจะอยากพูดออกไปแค่ไหนเรากลับพบว่าตัวเองไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ในเวลาเดียวกันเธอได้เล่าเรื่องราวอย่างเจ้อแจ้วในแบบของเธอว่าตนเดินทางไปหลายที่พบพานกับเรื่องสุดยอดที่หลากหลาย
และก็มีคนเรียกเธอว่าวีรสตรีอีกด้วยพร้อมกับบอกย้ำเตือนเราว่าเธอไม่เคยลืมสัญญาที่ให้ไว้ว่าเราจะไปท่องโลกด้วยกันและมันคงไม่เหมือนเดิมถ้าหากการท่องโลกนั้นไม่มีเราเมื่อบทสนทนานั้นมาจากฝ่ายเดียวน้องก็เริ่มแสดงความเป็นห่วงและถามไถ่ป้าหาสั่งให้พี่คัดลอกหนังสืออีกแล้วใช่ไหมไม่ต้องห่วงนะพี่พอข้ากลับมาข้าจะมาช่วยพี่เองแล้วก็อย่าลืมใส่สร้อยข้อมือที่ข้าทำให้ด้วยนะข้าก็มีอีกอันนึงเหมือนกันพวกเราจะเป็นจอมยุทธคู่แฝดตลอดไปไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันแค่ไหนสร้อยข้อมือนี้จะทำให้หัวใจเราอยู่ด้วยกันเสมอนะเมื่อพูดจบน้องก็จะบอกว่ามีธุระเพราะว่าสัญญากับเพื่อนไว้ว่าจะช่วยจับผีเสื้อและขอตัวไปก่อนถึงแม้ตัวเราจะพยายามยื่นมือไปรั้งน้องไว้แต่ทันใดนั้นเองตัวเราก็ตื่นขึ้นอีกครั้งเราพบว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันหลังจากอยู่ในความฝันที่ขุ่นมัวนั้นอยู่สักพักคุณก็ตื่นขึ้นมาจริงๆและ Quest Her Legacy มรดกที่เธอทิ้งไว้ก็จะจบลงอย่างสมบูรณ์หลังจากจบ Quest เราจะได้รับสร้อยข้อมือที่น้องถักให้เราเอาไว้ใส่เป็นที่ระลึกถึงน้องด้วยนะครับโดยคำอธิบายของด้ายแดงนี้เขียนไว้ว่าสร้อยข้อมือที่ถักขึ้นด้วยด้ายสีแดงจากมือของน้องรูบี้เองมันถูกถักทอออกมาได้สวยกว่าที่คุณคาดคิดไว้มากเพราะคุณรู้ว่าจริงๆแล้วน้องไม่ได้ถนัดหรือเก่งกับงานปราณีตแบบนี้เลยก็คือน้องตั้งใจทำมันมากๆนั่นแหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในคลิปนี้รอบนี้นอกจากการโฟกัสที่ไกด์เพื่อผ่านเควสแล้วเนี่ยผมได้ทำมาในรูปแบบของการเล่าเนื้อเรื่องเควสไปด้วยหวังว่าจะชอบกันนะครับถ้าหากเนื้อหามีการผิดพลาดในส่วนใดผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ตามถ้าหากชอบเรื่องราวและไกด์ต่างๆในยุทธภพแวร์วินสมีธแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆจอมยุทธทุกท่านได้รับชมกันอีกเยอะๆนะครับไว้เจอกันนะ See you again someday somewhere ครับ辫子哥不要哭了，他下死也不会对着坏人哭的。